ฝันสู่เส้นทางแห่งแสงสีเป็นรางวัลถึงวันนั้นคงได้สมใจหมายดาวดวงนั้น
สุวรรณารีแอบเต้นอยู่หรือเปล่าแอบเต้นอยู่เมื่อกี้นะคะยิ้มอย่าว่าแต่นักเรียนเลยเมื่อกี้อาจารย์ในขยับตามบอกเลยต่างๆนะครับผมน่าสนใจเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่ในธงสีแดงหรือสีขาวครับกับการใช้เวลาไม่เกิน18 นาทีค่ะสีขาว